ตอนนี้เราก็มาถึง WSOP Main Event Circuit ลอนดอนนะครับเราก็ต้องตั้งใจเล่นอยากเอาแหวนและเงิน20 ล้านกลับบ้านเอาจะช่วยกันด้วยนะครับโอเคครับตอนนี้เราก็มาอยู่ในรายการ WSOP Super Circuit Main Event นะครับเราเล่นผ่านออนไลน์มาก็หลังจากจบไททันไปนะครับเราก็ต้องมาคว้าแชมป์ที่นี่ให้ได้ไปครับตามไปดูกันหลังจากที่ผ่านรอบออนไลน์มาอย่างยากลำบากนะครับตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเดย์ที่ In the Money เรียบร้อยแล้วเราก็ณตอนนี้คือผมได้เงินเรียบร้อยแล้วนะครับโอเคมาที่แฮนด์นี้ทุกคนหมอบหมดมาถึงผมนะครับก็ผมคอบิ๊กไลน์นะครับเขาเรสนะก็คอทีหนึ่งครับเป็นแบบแพนปกติฟลอปเปิดมาเป็น10-8-8นะครับคือจุดที่ผมต้องเช็คให้เขาเล่นอยู่แล้วแล้วเขาเบสลองคิดนะครับว่าเขาจะเบสด้วยอะไรคือถ้าเขามีแฮนด์น่าจะเช็คถูกไหมถ้าเบสอาจจะมี10มีแพรหรือมี8อะไรเงี้ยครับคือโอกาสติดมันก็ยากอยู่แล้วผมเช็คของนะครับเรสใส่ทีนึงคือถ้าเขาไม่มี8ไม่มี10เล่นต่อยากมากเลยอะแล้วก็มี A high ก็คอต่อยากนะครับถ้าผมมี A high จังหวะนี้ถ้าผมเป็นเขาผมน่าจะเช็คก็ผมเรสไปโอกาสทำกำไรสูงครับโต๊ะนี้เราเห็นจุดอ่อนบางคนเล่นไม่ยากขนาดนั้นมาถึงแฮนด์นี้ครับต้องบอกว่าแฮนด์นี้เป็นแฮนด์ที่ผมต้องแบบเหนื่อยอะโอเคเขาเปิดที่ Early นะครับคือผมมีคู่ A แฮนด์นี้มีคู่ A ครับแน่นอนว่าเราไม่ slow play อยู่แล้วครับเราหวังให้เป็นคูลเลอร์เขาอาจจะมีคู่ King คู่ Queen ที่แบบเล่นใหญ่นะครับโอเคคือเรามีคนเปิด Early แล้ว 3 bet อะไพ่เราจะใหญ่มากๆคือแทบจะไม่มีคนเล่นต่อได้จากตรงนี้นอกยกเว้นแบบคู่10คู่แจ็คขึ้นนะครับโอเคทีนี้ตัดภาพมาที่คนเปิดนะครับคิดสักพักแล้วก็เลือกที่จะคอเข้ามาเล่นครับตรงนี้น่าสนใจนะเขาจะอาจจะคอแบบคู่10คู่9คู่แจ็คอะไรเงี้ยโซนนี้ปลบแจ็ค3-5ต้องบอกว่าเช็คครับเขาเช็คผมเช็คคู่ A ได้นะคือตรงนี้คือเขาไม่น่าจะติดอะไรแล้วผมไม่กลัวโดนแซงขนาดนั้นนะครับเทิร์นเป็น7นะเขาเลือกที่จะเบสและผมไม่สโลว์เพย์นะครับตรงนี้คือผมเลือกที่จะเลสใส่เลยเหตุผลเพราะว่าตรงนี้มันมี flush draw ด้วยนะแล้วเขาอาจจะมีแบบคู่10ที่ต้องเล่นต่อนะครับเพราะว่าผมเช็ค flop ผมอาจจะเรสด้วยแบบหัวใจ2ใบอะไรเงี้ยเขาเอาอินใส่ผมต้องคอนะครับด้วยคู่ A ก็เขาเปิดคู่แจ็คนะครับติดท็อปเซตโอ้โหผมเหลือแค่2เอาท์นะครับตอนนั้นคือคิดว่าลุกแหละตกริเวอร์นะคือตาเราบ้างคือโดนริเวอร์ตลอดนี่กลับมาได้ริเวอร์บ้างเรียบร้อยนะครับเป็นของเราหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายเลยเกือบตายเมื่อกี้คู่แจ็คเจอคู่ A ผมทรีเวทพอตเขาเปิดตำแหน่งแบบ Early ด้วยอ่ะคือผมทรีเวทพอตแล้วเขาคอได้อ่ะผมว่าเขาไม่น่าจะมีบอร์ดมันแบบแจ็ค5-3อะไรมาเนี้ยผมว่าเขาไม่น่าจะมีคู่3ไม่น่าจะมีคู่5น้อยอาจจะคอบางครั้งอะไรเงี้ยแล้วเช็คฟอบเทิร์น7เดี๋ยวคู่แจ็คจริงก็ GG ลุกออกมาแล้วคิดว่าโอกาสรอดยากริเวอร์ตาเราบ้างไททันนี่โดนตลอดอย่างโดนต้องได้อย่างนี้บ้างให้มันแบบสะใจบ้างเตรียมตัวเข้าไฟนอลโอเคก็มาถึงแฮนด์นี้เป็นแฮนด์ที่น่าสนใจอีก1แฮนด์นะครับผมถือคู่5อยู่ที่ตำแหน่ง small blind นะครับชิปผมค่อนข้างดีฟเลยทีเดียวแล้วก็ตัดภาพมาที่พี่คนนี้ครับเขาก็ open raise มา 2x ปกติก็ตรงนี้ผมได้คิดครับจริงๆผม 3 bet ได้ผมคอได้ผมเลือกเล่นได้ค่อนข้างหลายแบบนะครับก็แต่เลือกคอดีกว่าเพราะว่าซ้ายมือผมมีชิปค่อนข้างเยอะนะครับผมเลือกที่จะแค่คอเฉยโอเคก็บอกนะครับฟลอปเปิดมาเป็น3-3-2ผมถือคู่5ผมมีโอเวอร์แพร์นะคือจริงๆไม่อยากเรียกว่าโอเวอร์แพร์อะไรเพราะมันแบบใหญ่กว่านิดเดียวก็เช็คครับเขาเบสคือจริงตรงนี้ผมแพ้แค่คู่อย่างเดียวเพราะถ้าเขาเป็นฝัดดอผมก็นำเขาเป็น A high ผมก็นำผมแพ้แค่แบบคู่6คู่7คู่8อะไรเงี้ยก็เราก็ยังมีโอกาสนะครับผมเลือกที่เลสใส่เลยก็คือเช็คของหน่อยเขาคอได้นะครับอาจจะเป็นทัวร์เวอร์ฝัดดอทัวร์แบ็กดอฝัดอะไรอย่างนี้นะครับก็เขาคอมา9ตกผมเช็คนะครับเพราะว่าจุดนี้คือ9มันเสี่ยงเขาเช็คกับ
แล้วก็5ตกที่วีเวอร์นะครับแน่นอนว่าติดผมแน่นอนแล้วเขาเช็คตรง9อ่ะเขาอาจจะมีโอกาสแบบไม่มีแอร์หรืออะไรเงี้ยแต่เราก็ไม่อยากเขาก็ไม่บลัฟอยู่แล้วอ่ะเขาก็อาจจะเช็คโชว์ดาวอะไรเงี้ยผมเลือกที่จะยิงก่อนเลยขอตังค์เลยครับเขาคอผมมีคู่5เขาเปิดคู่6โอ้โหจริงๆก็แบบรู้แล้วทำไมเขาถึงตรงนี้แต่ผมก็ได้ value เต็มนะครับด้วย5ที่วิเวอร์กินเต็มคู่5ติดเซตริเวอร์กับปลายทีแรกเรารู้ว่าเรานำเมื่อกี้อะที่ไหนได้เราตามเขาอยู่นี่หว่าโอเคครับตอนนี้ก็ขึ้นโต๊ะถ่ายทอดสดไปลุยกันเลยดีกว่าเดี๋ยวไปดูบนโต๊ะถ่ายทอดสดและแล้วก็ขึ้นมาอยู่บนโต๊ะถ่ายทอดสดครับตอนนี้เราก็ได้ถ่ายทอดเรียบร้อยแล้วเหลือ2โต๊ะสุดท้ายตอนนี้เป็นแฮนด์ที่128ครับของการถ่ายทอดสด2โต๊ะอีกโต๊ะหนึ่งก็จะมีจากข้างหลังนะครับเป็นโต๊ะถ่ายทอดสดเหมือนกันโอเคแฮนด์นี้เหมาะหมดนะครับมาถึง Small Blind เริ่มที่จะ Open Raise ด้วย 8-9 ซูทครับผมถือ14ซูทจริงๆ Small Big Blind เราอาจจะต้องเล่นไพ่พวกนี้พอสมควรนะครับเราจะไม่เหมาะไพ่ซุดเลยโอเคเราคอฟลอปเปิดมาเป็น2-13เราถือ14เรามีแพร์แบ็กดอร์ฝัดแบ็กดอร์สเตทนะครับเขาเบสไม่มีหมอบครับจังหวะนี้คือไพ่เราอย่างสวยอ่ะตอนนี้คิดอยู่ว่าจะเลสดีหรือเปล่าแต่ถ้าเลสน่าจะมีแต่10ที่ดีกว่าที่คอนะครับก็คิดไปแล้วก็ตรงนี้เลือกที่จะเลสก็ได้คอก็ได้แต่ไม่มีหมอบทั้งสิ้นนะครับจริงๆผมคิดอยู่จะเลสดีหรือเปล่าแต่แค่คอดีกว่าครับเพราะถ้าเราเลสไปมีแต่ไพ่ที่ดีกว่าที่คอได้นะเราแค่คอครับแล้วก็รอลุ้นเล่นเทิร์นตกควีนนะฟอบเขาเบสเขา represent 10พอตกควีนเขาเบสอีกผมงงมากตรงนี้คือถ้าสมมุติเขามี10จริงอ่ะควีนตกเขาต้องเช็คถูกไหมแต่เขาเบสอีกก็ไม่ make sense ครับตรงนี้ยกเว้นที่เขาเบสแบบแอร์เบสควีนไฮแล้วมาติดควีนนะ make sense ก็คือเขาอาจจะบอกว่าเฮ้ยตอนนี้เขามีควีนไฮแล้ว represent ควีนไฮมาแล้วเบสแล้วดันมาติดควีนตอนนี้เขาเล่นเป็นควีนแล้วนะ value เบาๆเล่นเป็นควีนผมก็ไม่เชื่อครับกูบอกว่าไม่เชื่อยังไงก็บอกว่ามีควีนเหรอไม่เชื่อขอดูทีตกที่วีเวอร์ครับอ้าวคราวนี้เล่นเป็นอะไรเบสมาอีกทีนึงเมื่อกี้บอกมี10พอเทิร์นบอกมีควีนวีเวอร์บอกมี A อีกโอ้โหบอกไปหมดนะครับตอนนี้เขาเลพิเซนต์มั่วซั่วไปหมดผมเลยจ่าย1ทำแบงค์นั่งคิดอยู่แล้วก็คอนะครับก็ตรงนี้นี่คือเขาเลพิเซนต์ตั้งแต่10พอควีนตกเขาเบสอีกทีนึงเลพิเซนต์เป็นควีนแล้วพอเป็นควีนเสร็จปุ๊บเลพิเซนต์เป็น A อีกก็ต้องโดนจับลับไปครับ1 PM yes ต้องบอกว่าชิปเยอะนะนี่3ล้านไฟนอลเทเบิลแน่นอนนะครับตอนนี้เหลือ11คนอีเวนต์สุดท้ายยังมีหวังที่1 20 ล้านบาทมาตอนนี้เราก็มาถึงวันสุดท้ายของ WSOP Main Event Circuit London นะครับต้องบอกว่าผมตื่นเต้นมากครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งที่ใกล้แชมป์ WSOP มากพอๆกับครั้งที่แล้วเลยนะแน่นอนว่าเราก็ต้องคงความ aggressive ของเราไว้แล้วก็ตั้งใจเล่นเดี๋ยวเราตามไปชมกันเลยดีกว่าอยากเอาแหวนและเงิน20ล้านกลับบ้านเอาใจช่วยกันด้วยนะครับเอาละครับตอนนี้ก็มาอยู่บนโต๊ะ Final Table กันก็ UTG หมอบครับบวก1หมอบครับแจ็ค2 5-3ก็น่าจะหมอบนะครับคือต้องบอกว่าตอนนี้มี ICM Pressure ค่อนข้างเยอะดูจากชิปนะครับก็จะมีคนแบบชิปเยอะบ้างชิปน้อยบ้างเซตครับถือ85มีชิป4ล้านก็85ทำยังไงหมอบครับก็ 3.9 ก็หมอบครับแล้วก็มาถึง Small Buy ที่มีชิป12ล้านนะตรงนี้ผมเพชเชอร์เขาได้ค่อนข้างเยอะเพราะว่าผม cover เขานะครับแต่ชิปผมน่าจะมีประมาณ18ล้านซึ่งเยอะกว่าเขา6ล้านนะครับแล้วก็มีคนชิปน้อยเยอะเราจะเพชเชอร์ได้ตรงนี้จริงๆผมจะ
เรสเลยก็ได้นะครับหรือจะเล่นก็ได้มีทั้งโพซิชันมีทั้งไพ่ที่โอเคหน่อยก็เลือกที่จะเช็คเข้าไปดูครับถ้าผมเรสแล้วเขาเอาอินมา12ล้านเนี่ยผมเล่นยากเพราะผมไม่เห็นไพ่เขาตอนนั้นก็เลยแค่เช็คครับฟลอปเปิดมาเป็นควีน2-2นะครับมาดูสมอลบายกันว่าจะเล่นยังไงนะครับตรงนี้คือในเรนเขาแค่คอก็แอบมี2อยู่เหมือนกันนะเขาเลือกที่จะเช็คครับตาผมครับตรงนี้คือคิดในใจว่าถ้าเบสไปโดนเลสหน้าตึงเลยแค่เช็คนะครับมีคิงไฮแอบมีโชว์ดาวอยู่นะเทิร์นเป็นแจ็คครับตรงนี้มาดูเขาว่าเล่นยังไงจะบลัฟหรือเปล่าคือถ้าเขาบลัฟผมก็ต้องคอต่ออยู่แล้วผมเป็นโอเพนเอนนะครับเขาเลือกที่จะเช็คกีฟอัพนะครับตรงนี้ผมเลือกที่จะเช็คก็ได้เช่นกันหรือจะเบสก็ได้เช่นกันแต่เช็คก็จะเป็นการคอนโทรลพอร์ตแล้วโชว์ดาวนะครับแต่ตอนนี้ผมมีชิปเยอะใช่ไหมแล้วผมก็อยากจะบิวพอร์ตนะครับพอวิเวอร์ตกฟลัชมาผมก็ยัดต่อได้หรือว่าตก A มายัดได้ตก9ยัดได้นะครับเขาก็ snap 4ไปตรงนี้เรามีโพซิชันนะครับแล้วก็มีชิปเยอะกว่าด้วยก็กดดันเขาให้มากขึ้นนะครับหาจังหวะกดดันตอนนี้เราเข้าไปนอกเทปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพาไปดูชิปลีดเดอร์เป็นยังไงมาไปดูชิป 500,000 โผล่มาแล้วครับผมมีชิป 500,000 คนเดียวทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับต้องขอบคุณนี่เลยโซดาไลท์นะครับอยู่กับเราทุกโมเมนต์จริงๆดีใจที่สุดเข้า Final Table WSOP และเป็นชิปลีดเดอร์ครับต้องขอบคุณโซดาไลท์อีกครั้งนะครับที่อยู่กับเราจนจบทริปโอเคเดี๋ยวเราไปแข่ง Final Table ต่อเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้ที่เท่าไหร่ Outside of poker, he plays purely for fun and loves nothing more than making final tables. มาดูแฮนด์นี้ครับแฮนด์นี้เป็นแฮนด์ที่น่าสนใจเหมือนกันก็ UTG บวก2หมอบครับมาถึงเซตนะครับมีชิป5ล้านถือคู่6ดูดีๆนะครับเขา Open Race มานะครับแล้วก็คู่ 8 เลือกที่จะหมอบเลยนะ ICM Pitcher นะครับเพราะว่ามาดูนี่มีชิป 1.5 ล้านเอง Big Blind 200,000แปลว่าเขาเหลืออยู่แบบวนได้ไม่กี่รอบก็หมดแล้วนะครับมาดูช็อตนี้ครับผมมี Queen 4นะครับจริงตรงนี้เป็นจุดที่เราไม่อยากคอเล่นเพราะมันจะเล่นยากนะครับเราเลยเปลี่ยนแฮนด์ที่ปกติเราจะต้องคอนะครับเรามาดูกันว่าผมจะทำยังไง ICM Pitcher นะครับเราดีฟสุดนะตอนนี้ก็เลือกที่จะยัดไปเลยนะครับต้องบอกว่าท่าแบบนี้ถ้าไม่มีเรื่อง ICM Pitcher เราเล่นไม่ได้นะครับก็จับยัดครับเพราะว่ามีคนมีชิปล้านหนึ่งไงแต่ตอนนี้ส่วนต่างหลักหลายแสนหรือหลักล้านบาทก็ถ้าสมมุติเขาเลือกที่จะเล่นก็เหนื่อยหน่อยครับผมก็ยัดต่อจนมีจับออลอินแน่นอนอยู่ที่ว่าเขากล้าที่จะคอด้วยหรือเปล่าก็หลังจากแฮนด์นั้นมานะครับก็ผ่านมาอีกค่อนข้างหลายแฮนด์นะครับแฮนด์นี้มีคนที่ชื่อป๊อปนะครับถือ King Queen อยู่ที่ตำแหน่ง UTG Open Race ดูดีๆนะครับเขามีชิป 6.3 ล้านก็มีคนนึงมีชิป 2.8 อีกคนนึงถือ A6 เป็น UTG บวก2นะครับมีชิป 5.9 ล้านก็หมอบทิ้งนะครับเซตมีชิป 4.9 หมอบนะครับ 4.3 หมอบนี่จริงๆเรามีช็อตแตก 1.5 นะครับ1คนเลยทำให้ผมค่อนข้างเล่นง่ายมากๆนะถ้าสมมติมีจังหวะแบบนี้นะครับคือเราสามารถเพชเชอร์ได้เต็มนะเราดู small buy กันดีกว่า small buy เลือกที่จะหมอบทิ้งครับผมถือ king 3 ซูดนะตรงนี้ปกติว่าถ้าเป็นแฮนด์ทั่วไปเราคอ king 3 อยู่แล้วนะและยิ่งแต่ด้วยมันเป็นสปอตนี้ที่มีคนเหลือแบบชิปน้อยมากๆผมเลือกที่จะกดดันดีกว่านะครับคือโดยทั่วไปต้องบอกว่าโดยทั่วไปคอ 100% แล้วเราจะชอบทำท่านี้ด้วย king 3 off มากกว่าแต่ต้องบอกว่าบางทีสถานการณ์ก็ไม่เป็นใจนะครับเพราะไพ่บนมือเป็นซูดไงเราก็ต้องเลือกเล่นนะครับตรงนี้ผมเลือกที่จะกด3 bet นะครับ 5x นะคือถ้าเขาคอต้องพร้อมที่จะเล่นต่อด้วยกัน all in แน่นอนคือเราเสียสแต็กไป6ล้านเรายังเหลืออีกครึ่งหนึ่งที่จะเล่นต่อนะครับตรงนี้เราต้องบอกว่าดุดันไม่เกรงใจใครเราก็ถ้าเขาคอมาแน่นอนว่าพอร์ตตรงกลาง4ล้านเขาต้องพร้อมที่จะ all in นะครับตรงนี้ก็เป็นการเพชเชอร์อีกหนึ่งจังหวะที่สวยงามนะครับได้ชิปไปและแฮนด์นี้ผมถือ A4 ซูทที่ตำแหน่ง UTG นะครับก็เป็นตำแหน่งที่เราเปิดไพ่ที่สตรองอย่างเดียวแล้วเรามี ICM ด้วยครับตอนนี้มีชิป ICM หมายความว่าคนอื่นก็จะค่อนข้างกลัวเราเป็นพิเศษนะครับคนที่มีสแต็กกลางๆก็ไม่อยากเสี่ยงเพราะอยากให้คนที่มีชิปน้อยตกไปก่อนก็ตอนนี้หมอบไปถึงบัตทอนนะครับก็
สำหรับรายหมอบนะครับทุกคนไม่มีใครมีไพ่ดีนะก็มีบิ๊กบายไพ่พอที่จะเล่นได้นะครับตอนนี้คือผมเป็นชิดลีดเดอร์แบบค่อนข้างดีกว่าคนอื่นหลายเท่าเลยคนอื่นจะมีเฉลี่ยอยู่ประมาณแบบ 4-5 ล้านนะครับแล้วก็มีบิ๊กบายนี่แหละที่มีประมาณ9 ล้าน 8นอกนั้นก็คือผมมี20 ล้านโอเคก็ฟลอปเปิดมาไม่มีใครติดอะไรนะครับผมมี A high และแฮนด์นี้ผมก็ไม่ได้มีแบ็กดรออะไรนะครับคือมีแบ็กดรอแบบสเตทอะต้องตก 3-5 เท่านั้นคือตรงนี้ผมเลือกที่จะเพชเชอร์เลยดีกว่าครับคืออยากให้เขาแบบหมอบเลยแล้วเขาเลือกที่จะคอนะครับเพราะเขามีกัตช็อตอะไรพวกเนี้ยก็ตอนนี้เทิร์นตก 8 มาเข้าเวนบิ๊กบายนะครับผมไม่ติดอะไรเลยผมเลือกที่จะเช็คโชว์ดาวครับคือจุดนี้เช็คได้จะเป็นจุดที่ดีที่สุดแล้วก็เขาเลือกที่จะเบดริเวอร์ครับแล้วเป็นเบดไซส์แบบบล็อกด้วยคือถ้าเขาติดแพนหนึ่งเขาอาจจะแวร์ยูอะไรประมาณนี้คือผมทำได้แต่หมอบนะครับคือถ้าตรงนี้ผมมี A หัวใจอ่ะผมอาจจะแบบ all in bluff ได้ เล่นตามที่เราเล่นเลยดีกว่าอย่าไปคิดมากว่าจะลิมิตอะไรคือเล่นตามสัญญาเราเลยดีกว่าพี่ว่านะเข้าใจปะ และแฮนด์นี้ก็เป็นอีกหนึ่งแฮนด์ที่สำคัญมากๆนะครับผมถือ A King ซูทเขาถือ10 แจ็คซูทเหมือนกันต้องบอกว่าตอนนี้ชิปมีประมาณ
15 ล้านต่อ 38 ล้านหรือประมาณ1ต่อ 2.6 2.5 ประมาณนี้นะครับผมเรสเข้าไปครับเขาคอฟลอปเปิดมาเป็น King Queen 4 ครับผมเป็น Top Pair Flush Draw เขาเป็น Flush Draw คือในตอนนี้ถ้าเขาไม่เห็นไพ่ผมอ่ะจะเห็นว่าสมมุติลองปิดไพ่ผมไปอ่ะไพ่เขาใหญ่มากๆนะครับเขาเช็คครับผมเลือกที่จะเบทครับแต่ผมเลือกที่จะเบทไม่ใหญ่นะครับ 33% คือในใจอยากให้เขาเรสนะครับคือถ้ามีไพ่แบบนี้คนอื่นอาจจะแบบเล่นเต็มนะแต่ด้วยความที่คู่ต่อสู้ของผมค่อนข้างระวังพอสมควรนะครับเลือกที่จะแค่คอเทิร์นตกมาเป็น2ครับเป็น2พอดำเขาเช็คนะครับผมเบสใส่ 2.5 ล้านนะครับจริงๆตอนนี้เราใหญ่มากๆเราใหญ่เขาคอมาเรื่อยๆเขาคอได้นะแล้ววิเวอร์ตกมาเป็น7ครับตรงนี้เขาเลือกที่จะเช็คแบ็กต่อนะครับต้องบอกว่าไพ่ผมใหญ่มากๆผมอยากจะ value ทุกสตรีทนะครับคือตรงนี้อยากให้หวังให้เขาแบบมี King Jack มี King 10 ที่แบบไม่หมอบนะครับผมค่อนข้างคิดอยู่ว่าจะเอาเขาหมดเลยหรือว่าจะ value ดีก็เลือกที่จะขอเงินครับตรงนี้ผมเลือกที่จะเบทขอเงินนะครับคือไม่ได้กะว่า all in เพราะว่าถ้า all in ผมว่าเขาไม่จ่ายเขาหมอบนะครับติดแจ็คไฮแต่แฮนด์นี้จริงๆเสียดายนะครับจริงๆมันอาจจะจบที่ปลอบถ้าเขาเลสใส่ผมได้แล้วก็มาถึงแฮนด์สำคัญมากๆอีก1แฮนด์นะครับต้องบอกว่าที่เอามาให้ดูเป็นแฮนด์ที่สำคัญมากจริงๆตอนนี้เกมกลับมาเหมือนเดิมครับเหมือนก่อนที่จะเล่น A King แฮนด์นี้ผมถือแจ็ค2 off suit นะครับก็เลือกที่จะเรสเข้าไปครับคือคอนเซ็ปต์เพสซับอ่ะคือไพ่กลางๆเราคอไพ่แย่เราเรสหรือว่าไพ่ดีเราเรสนะครับจะเป็นประมาณนี้ซึ่งตอนนี้ถือว่าเป็นไพ่แย่ผมเลือกจะเรสเข้าไปแน่นอนว่าเขาต้องคออยู่แล้วครับเพราะเขามีแบบ7-4ซูทที่มันติดฟลัดติดสเตทได้โอเคฟลอปเปิดมาเป็น7-2-4ครับตรงนี้ถ้ามองในมุมผมคือผมมีแพรแล้วก็เขามีโอกาสที่จะมีแพรเหมือนกันผมเลือกที่จะเช็คครับเพราะผมมีโชว์ดาวแต่แพ้ผมไม่ได้ใหญ่ไงผมเลยเลือกที่จะเช็คคอนโทรลพอร์ตแต่ผมมีแพรจุดนี้เข้าเรนบิ๊กบายพอสมควรนะครับคือบิ๊กบายสามารถเวพิเซนต์ได้เพราะเราเช็คฟลอปไงหมายความว่าเรามี A high เยอะมากหรือเราไม่ติดอะไรเลยก็เขาเลือกที่จะลีดใส่ผมนะครับต้องบอกว่าตรงนี้เขาลีดด้วยอะไรได้บ้างต้องบอกเขาลีดด้วยทุก flush draw เขาลีดด้วยทุกแบบวันกัตช็อตลีดด้วยทุกแบบ6-3ลีดด้วยแบบทุก9-5อะไรแบบนี้นะครับคือต้องบอกว่าเขาลีดด้วยหลายไพ่มากๆหรือโพดำตรงนี้ผมคอไปแล้ววิเวอร์เป็นเบิ้ลนะครับประเด็นมันเป็นเบิ้ลตัวที่ไม่ใช่โพดำด้วยแล้วเขาเลือกที่จะยัดต่อครับจุดนี้ผมคิดนานมากๆสำหรับจุดนี้นะครับเพราะว่าคือบอร์ดมันเป็นบอร์ดที่เวทมากๆซึ่งเขามีโอกาสไพ่ดรอได้หลายคอมโบมากๆเลยจริงๆแล้วก็ที่สำคัญคือเขาเบทเทิร์นและเบทวิเวอร์คือถ้าสมมติเขามีโพดำ2ใบเขาก็น่าจะทำท่านี้เหมือนกันตอนนี้มีอยู่ที่ว่าเขาจะติดไปเลยหรือไม่มีไปเลยนะครับแล้วผมบล็อก2ไว้ตัวหนึ่งหมายถึงว่าบล็อกแบบ4-2บล็อก8-2บล็อก7-2ตัวที่เป็นแบบไพ่ที่แวร์ยูใส่ผมเลือกที่จะคอนะครับแล้วเขาโชว์ฟูลเฮาส์มาซึ่งโอกาสที่เขาจะมีแบบนี้จริงๆนะอาจจะเป็นฟูลเฮาส์หรือสเตทไปเลยก็เลือกแบดคอครับแพนนี้ When you get a look at the official chip counts brought to you by Luxon Pay and GG มาถึงแฮนด์ที่ค่อนข้างสำคัญมากๆอีก1แฮนด์นะครับผมถือ King 8 ซูทครับแฮนด์นี้ผมเลือกที่จะเหมือนเดิมครับเรสเข้าครับตรงนี้เรามี King ซูทตัดภาพมาที่เขาถือคู่แจ็คเขา3 bet ครับคือเขาก็เล่นปกติเลยคือคู่แจ็คก็3 bet จุดนี้กลับมาที่เราที่มี position king high ครับเราไม่หมอบอยู่แล้วและเป็น king suit ด้วยถ้าเป็น off แน่นอนว่าเราหมอบที่เป็น suit ครับแล้วเรามี equity ที่จะเล่นต่อได้ครับฟลอปเปิดมาเป็น7-7-5ครับเขาเลือกที่จะเบสใส่นะครับคือต้องบอกว่าเขาเบสเล็กมากเล็กจริงๆครับจุดนี้คือประมาณแบบ33อ่ะตามปกติเรามี
2 over backdoor flush backdoor straight ต้องคอ1ครั้งอยู่แล้วครับตก6มานี่คือเราใหญ่มาก6 diamond มาเราใหญ่มากๆเราก็ภาวนาครับ6 diamond เพื่อเล่นต่อเป็น3 diamond นะครับคือเป็นตัวที่เราต้องเล่นต่อครับเขาเช็คตรงนี้คือเราไม่มีออปชันอื่นนะครับนอกจากเช็คเพราะว่าถ้าเราเบทแล้วโดน all in มาเสียดายมากๆเลยนะคือผมคิดว่าเขาน่าจะเล่นให้ผมเบทแล้ว all in นั่นแหละซึ่งผมรู้ครับตรงนี้ผมเช็คดีกว่าเพื่อดูไพ่ใบสุดท้ายครับแต่ว่าไม่ติดนะเป็น9นะครับตอนนี้และเขาเลือกที่จะ all in ใส่ผมนะครับผมทำอะไรไม่ได้แฮนด์นี้ก็มอบตัวครับทำอะไรไม่ได้เราถ้าเรามี A high มีโอกาสจับนี่เป็น King high เราแบบทำอะไรไม่ได้เลยแล้วเป็น A high ก็จับเหนื่อยครับคือตรงนี้ถ้าสมมุติเปลี่ยนเป็นเขาเช็คเนี่ยเราสามารถอาจจะ all in ได้นะด้วยแบบ bluff อะไรอย่างเงี้ยคือถ้าเขาเช็คผม all in เขาคอหมดนะครับแทนนี้เป็นเขา all in มาก่อนเลยผมเลยต้อง force fold นะครับ bluff ไม่ได้แล้วก็ตัดมาที่แฮนด์นี้ครับต้องบอกว่าเป็นแฮนด์ที่สำคัญอีกแล้วเพราะสำคัญทุกแฮนด์จริงๆแฮนด์นี้ผมอยู่บิ๊กไลน์ถือ Queen 3 off suit ครับเขาถือคู่4อยู่บอททอนนะคู่ต่อสู้ของเราเลือกที่จะคอมาครับเราเลือกที่จะเช็คอยากเล่น Queen 3ครับเรามีฝรั่ง1ใบถือว่าใหญ่นะเพซับฝรั่ง1ใบถือว่าโอเคฟลอปเปิดมาเป็นแจ็ค9นะครับคือแฮนด์นี้เรามีควีนไฮแล้วไม่มีโชว์ดาวนะผมอยากตรงนี้ผมเช็คคือจุดนี้ผมคิดอยู่นะครับว่าจะเรสที่เขาดีหรือเปล่าเพราะว่าเรามีควีนเรามีแบบบล็อกควีน9บล็อกควีนแจ็คอะไรพวกนี้ครับจุดนี้เราเลือกที่จะเรสใส่เขาเลยครับแน่นอนครับคนนี้เป็นคนที่ไม่หมอบง่ายๆนะครับผมเช็คเรสไปแล้วดอก1นะครับเทิร์นเป็น2นะครับตอนนี้เราแอร์แล้วครับแต่สิ่งที่เรามีตอนนี้คือเรามีควีนครับที่เชื่อมกับแจ็คถึงแม้เราจะไม่มีแจ็คก็ตามครับตรงนี้จริงๆผมคิดในใจว่าจะหลีดต่ออีกทีนึงแล้ว all in river ดีหรือเปล่าแต่เปลี่ยนแผนนะครับตอนนี้ผมเปลี่ยนแผนเป็นเช็คครับคอเบสมอลมากครับจุดนี้คือจริงๆผมหมอบได้นะแต่ว่าคอเบสมอลผมเลือกที่จะคอแล้วไป bluff river ดีกว่าครับคอไปครับ river เรียบร้อยครับจุดนี้ผมตายในทรงครับ4ตกมาดันเป็นตัวเขานะคือจุงนี้ถ้ามันไม่ใช่4อ่ะเขาอาจจะคอยากนะผมจะ represent ว่าผมติดอะไรในบอร์ดแล้วเลยกล้าแค่คอเทิร์นนะครับคือผมไม่เลสเทิร์นด้วยนะผมแค่คอเทิร์นแล้วกะจะเป็น bluff river นั่นครับเขาติด full house ครับผมไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรจริงๆก็เพียงทิ้งครับแฮนด์นี้ถือว่าเป็นเพลย์ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะสำหรับผมเองและแล้วหลังจากรอมานานครับแฮนด์ที่เราถือคู่แจ็คก็มาถึงแฮนด์นี้เป็นแฮนด์ที่ต้องบอกเลยครับว่าแท็บรอผมอยู่ที่บิ๊กบลายนะครับเขาเลือกที่จะแค่คอมาเฉยๆผมมี 7.9M หรือประมาณ13บิ๊กบลายนะครับผมเริ่มนับบิ๊กบลายแล้วก็เลือกที่จะเรสเบาๆนะครับเหตุผลเพราะว่าคู่แจ็คผมไม่ค่อยกลัวอะไรนะเฮดอัพแล้วก็อยากจะให้เขาall in ใส่นะครับหรือเพชเชอร์เราใส่เพราะชิปเราน้อยไงเขาเลือกที่จะจับเรา all in ง่ายอยู่แล้วนะครับจังหวะแบบนี้เราก็มินเรสครับ trap รอให้เขาเพชเชอร์ all in ใส่เราด้วย A high หรือว่า King high นี่ครับเขา all in ใส่ผมด้วย King high ครับผม snap call ครับเข้าแผนเราคู่แจ็คครับตอนนี้เรานำ 68%เขามี3 equity 32% ครับถ้าผมได้แฮนด์นี้ผมจะกลับมามีเกือบ20 ล้านก็กองเชียร์ครับแฮนด์นี้เป็นแฮนด์ที่ต้องบอกว่ากดดันครับเป็นฟลิปที่ชิงตำแหน่งแชมป์ฟลอปเปิดมาเป็นคิง7ควีนนะครับผมโดน1 over นะเหลือ2 out เท่านั้นครับ 11% KT asking for the 10 first 1% Turn King ครับก็ยังมี2 out เหมือนเดิมครับแต่มันเป็นการตอกย้ำ King อีกใบนะครับตอนนี้สีหน้าเขาดูโล่งใจโอเคครับผมเหลือ2 out แจ็คจะตกหรือไม่เหลือ2 out
และวีเวอร์ไม่เป็นใจนะครับเป็น 10 ก็ GG's Đại chiến phổครับ indeed. Randy Lou. He lied. Good move. He lied. โอ้ยจีจีครับ ตกเรียบร้อยขึ้นตังค์เคซ่าแพ้ ได้มา 13 ล้านบาทโอเคครับจีจีก็ทริปนี้สรุปไททันไม่ได้อะไรติดไม้ติดมือเซนเบลตพีได้ที่ 2 ครับ เต้นบอกว่าไม่ได้เข้าไลฟ์ไฟนอลนานมากอ่ะ